สวัสดีครับวัยรุ่นคลื่นแรงวันนี้วันที่11เช้าวันที่11คลื่นลมแรงมากเลยนะครับตัวแรกมาแล้วนะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาประมาณ10โมงครับแคทนะครับกินแคทกินอย่างโหดนะครับสู้ได้สักพักหนึ่งก็นำเขาขึ้นมาขาวพ่องเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังไปทางหลังเรือนะครับไต่ต้นก็เตรียมจะจัดมันขึ้นมานะครับรอชมได้ครับ